แบบ สตูดิโอ Presents Whipping Cream Ocean by พัชรยา ฟองคำ and พัชรพร เจริญลาภWhipping Cream Ocean เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นบริเวณชายฝั่งทางเหนือของเมืองซิดนีย์ที่ยับบาร์ของนิวเซาท์เวลส์และได้แปลเปลี่ยนชายฝั่งเป็นคาปูชิโน่ที่กลืนกินทั้งหาดและอาคารสิ่งก่อสร้างไปกว่าครึ่งหลังที่ก่อสร้างอยู่ริมชายหาดไม่เว้นแม้แต่ศูนย์หน่วยกู้ภัยชายหาดท้องถิ่นฟองโฟมนี้กินอาณาบริเวณออกไปกว่า30ไมล์จากชายฝั่งซึ่งเป็นผลจากพายุไซโคลนออสวานและหลายสำนักข่าวได้รายงานปรากฏการณ์ซึ่งสร้างความตื่นตกใจให้กับผู้อยู่ในปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งชายฝั่งพอร์ตแมคเคลลีในรัฐนิวเซาท์เวลส์และชายฝั่งในรัฐควีนแลนด์ได้กลายสภาพเป็นเหมือนอ่างอาบน้ำขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยฟองสบู่เป็นจำนวนมากฟองสบู่จำนวนมากมหาศาลในบริเวณชายฝั่งทำให้ประชาชนจำนวนมากแห่กันมาดูปรากฏการณ์คลื่นทะเลโฟมที่ไม่เพียงแต่ปกคลุมแนวชายฝั่งทะเลเท่านั้นแต่ยังเข้าปกคลุมถนนด้วยความสูงถึง3 เมตรสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากพายุไซโคลนออสวานพัดถล่มอย่างหนักติดต่อกัน3 วันก่อนที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลบริเวณตอนใต้ของนครซิดนีย์ในรัฐควีนแลนด์และนิวเซาท์เวลส์ซึ่งเป็นเหตุให้ทางการต้องอพยพประชาชนและผู้ป่วยในโรงพยาบาลออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนโดยนักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายถึงสาเหตุของปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ไว้ว่าเกิดจากความบังเอิญหลายอย่างที่ลงตัวฟองโฟมเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งสวยงามแต่มันเกิดจากสิ่งสกปรกต่างๆที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นทำให้ทะเลสกปรกเกิดจากเกลือเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีการเน่าเปื่อยของซากพืชซากสัตว์ในทะเลมากมายที่เกิดจากน้ำเสียที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นเมื่อทุกอย่างมารวมตัวกันอย่างลงตัวและมีคลื่นที่เคลื่อนตัวแล้วม้วนตัวลงก็จะทำให้เกิดฟองและเมื่อคลื่นได้เคลื่อนมากระทบฝั่งจะคลายฟองออกมาสะสมอยู่ที่ริมชายหาดและก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นทะเลโฟมอย่างเช่นนี้สงกรานต์นะคะคนไทยหลายๆคนบอกว่าชอบไปเล่นปาร์ตี้โฟมนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะจะพาไปดูปาร์ตี้โฟมในทะเลนะคะซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติล้วนๆที่ชายฝั่งออสเตรเลียค่ะนี่คือปาร์ตี้โฟมธรรมชาติที่ดูแล้วก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าโฟมเหล่านี้มาจากไหนกันแล้วมันสะอาดพอจะลงไปเล่นหรือเปล่าจริงๆแล้วนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆ 3-5 ปีจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาฝนตกหนักทำให้สารอินทรีย์ทำปฏิกิริยาทำให้เกิดฟองหนาขึ้นแล้วคลื่นก็ซัดเข้าฝั่งทำให้เกิดชายหาดโฟมที่มีความยาวถึง5 กิโลเมตรตามชายฝั่งลอนในรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียและนี่ก็เป็นครั้งที่เกิดล่าสุดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ